สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับวันนี้วันเสาร์พาพี่น้องมาดูเดี่ยวทรนงครับเจ้าพายุไทยสิงห์ครับไทยสิงห์รถเดี่ยวแต่งซิ่งแต่งสวยแต่งแรงครับตัวนี้ฮีโน่เจทูครับใช้เจทูตัวนี้ติดโบเบ็ดเสร็จก็น่าจะ26เลยพี่น้อง260แรงม้าแล้วครับหรือว่าแรงโอเคเลยครับรถเกี่ยวนี่ก็ต้องยางไม่ได้ก็ต้อง24เลยพี่น้องไม่งั้นก็วิ่งช้านะเจอโคลนเจอหนืดก็อาจจะฟันท่วมนะครับเดี๋ยวนี้ก็ทันกันหมดครับเพราะว่าจากการรีวิวมาหลายคันเป็น10คันก็ใช้ GO8C หมดแล้วครับมีบางเจ้าก็ใช้ Hino GO8C J1 J2 J4 J5 นะครับนี่ก็เครื่องบล็อกเดียวกันนะครับที่ผมดูแล้วมีแต่ GO8C แหละครับตัวเดินก็12 HT แล้วพี่น้องปั๊มก็ปั๊มไดกินนะอาจจะปั๊มไดกินนะปั๊มรถเกี่ยวนะครับที่ได้รับความนิยมเมื่อวานถามว่าปั๊มนี่แพงไหมปั๊มนี่ไม่แพงเลยประมาณ50,000ใช้ปั๊ม2ตัวครับเครื่องยนต์ก็500ไร่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องทีพี่น้องแต่กรองเนี่ยต้องน่าจะเป่าตอนเย็นทุกวันนะครับโอ้เริ่มจะเต็มถังนะครับข้าวนั้นงามมากครับเจ้าของหว่านข้าวได้สวยมากครับทำนาได้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยดีพี่น้องเกี่ยวนาเดียวนี่เต็มอุ้มเลยรถนี่น้ำหนัก8 ตันก็แบกข้าวอีก2 ตันกว่าก็เป็น10 ตันกว่าพี่น้องช่วงใบเทคนี่เดี๋ยวใบเทคจะดูว่าความยาวเท่าไหร่ครับจากประมาณสายตาเนี่ยพอ200แล้วดูขับมันนะพี่น้องจริงๆน่าจะมีที่แบบกองฟางไว้ด้วยนะอยู่หลังรถพี่น้องแบบกองอัดแท่งไว้เลยครับน่าจะพัฒนาขึ้นมาแบบกองเป็นแท่งแล้วก็พอได้น้ำหนักสัก20-30 โลก็ทิ้งครับปล่อยทิ้งกองไว้น่าจะดีนะคนแบบให้ฟางกองอยู่หลังรถนะพี่น้องกองให้ได้เยอะๆแล้วก็ปล่อยทิ้งนะครับน่าจะดีเพราะฟางนั้นมีประโยชน์นะครับพออัดแท่งมันจะมีรถเดินอัดแท่งอัดเสร็จก็เอาไว้ให้วัวให้โคกระบือกินนะพี่น้องช่วงหน้าฝนนะครับบางท่านก็อัดเสร็จก็ส่งฟาร์มนะครับส่งขายก็แท่งหนึ่งก็ประมาณ15 โลนี่ประมาณ30 บาทนะพี่น้องประมาณนั้นนะครับแต่ดูส่วนใหญ่แล้วไม่เอากันครับไม่เอาเลยทิ้งเลยแล้วก็เป็นปุ๋ยครับเอาไว้ไถกบเพราะว่ามันเยอะครับโคกระบือก็ไม่กินเดินกินแต่หญ้าตามคันนาครับโอ้บรรยากาศวันเสาร์วันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะพี่น้องคิดว่าฝนยังไม่หมดนะครับแถวบุรีรัมย์
ปลายฝนต้นหนาวนะครับหมายถึงว่าอีก10 วันก็จะวันนี้20นะพี่น้องเนาะจะสิ้นเดือนนะครับอีก10 วันสิ้นเดือนก็น่าจะเข้าหน้าหนาวแล้วเดือนพฤศจิกาโน่นครับเต็มเลยเริ่มเต็มแล้วครับข้างบนน่ะแม่แต่งไฟท้ายอย่างดีครับเอาไฟท้ายรถเก๋งมาใส่เลยครับไฟท้ายเหมือนของเอาเอ็กคอร์ดงูเห่ามาใส่ครับเอาเจ้างูเห่ามาใส่กับไฟท้ายก็ถือว่าแต่งเท่กันอ้าวโอ้ยคนนี้ได้หนูตลอดได้คนอื่นไม่ได้เลยพี่น้องแล้วจะแบ่งกันยังไงนี่ได้หนูไป3-4 ตัวนะครับคิดถึงหนูนาแถวภาคอีสานก็เป็นหนูที่สะอาดแล้วก็กินได้นะน้องกินได้หมายถึงว่าเอาไปทำประกอบอาหารได้นะครับไม่เหมือนแถวกรุงเทพนะโอ้ไม่ไหวนะหนูในตัวเท่าแมวนะครับตามท่อระบายน้ำในนี้เขาอยู่ตามไร่ตามนาก็เขาบอกว่าอร่อยมากครับหมูนี่เขาบอกว่าเคยกินไก่กินกบกินเป็ดนี่ว่าอร่อยนะพี่น้องเขาบอกว่าเจอหนูนาเนี่ยอร่อยมากครับแต่ผมไม่เคยลองครับผมยังไม่กล้าจะกินขนาดย่างเสร็จแล้วเอามาสับเราก็คั่วใส่เครื่องครับคล้ายๆว่าลาบนะเราลาบเสร็จก็คั่วให้มันแห้งอีกรอบหนึ่งพี่น้องเลยก็บอกว่าอร่อยมากสวรรค์รำไรเลยครับจวดหน่อยก็โอ้โหสุดยอดนะครับหลับสบายเลยเอาว่ากันไปพี่น้องนะส่วนข้าวก็อยู่ประมาณ13 บาทครับตอนนี้ข้าวที่ข้าวสุกเร็วเป็นข้าวพันกข15นะเป็นข้าวมะลิสุกเร็วกว่าเพื่อนครับโอ้เต็มแล้วครับเต็มแล้วสงสัยต้องเอาไปใส่รถก่อนหรือว่าจะเอาอีกหน่อยเอาฝนลงเม็ดนะพี่น้องโอ้ขึ้นนี่ตัวข้าวจะหกนะครับตัวอุ้มเต็มถังเลยเอาอีกหน่อยมั้งสงสัยจะเอาอีกหน่อยครับคุณมีเวลาแค่10 นาทีแล้วเดี๋ยวฝนจะตกครับไม่ไหวแล้วพี่น้องเสียงโบออกแล้วโอ้พี่น้องกระดกเลยครับกระดกเลยเดี๋ยวไปถ่ายข้าวนู้นที่ถนนครับก็วิดีโอชุดนี้จบด้วยรถเกี่ยวไทยเซ็งครับ
เจ้าพายุเดียวทรนงนะครับตัวนี้ใช้ J2 Hino แต่งแรงครับพี่น้องแต่งแรงติดโบแรงจัดครับวันนี้เดินไปเอาข้าวไปใส่6 ล้อครับพี่น้องเพราะว่าเต็มถังเลยก็ฝากกดติดตามนะครับสวัสดีครับ